ด้านหลังตัวเครื่อง AED ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกแปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามรูปอ๋อ นี่คืออุปกรณ์กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วยอ๋อคือตัวนี้เหรอโหเยี่ยมไปเลยค่ะแนะนำให้ทำการช็อคเครื่องกำลังทำการชาร์จถอยห่างจากผู้ป่วยกดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจทำการกระตุ้นหัวใจครั้งที่1สำเร็จสามารถสัมผัสตัวผู้ป่วยได้เริ่มทำ CPR ทันทีโหมดการฝึกอบรมเรียกขอความช่วยเหลือถอดเสื้อออกจากบริเวณหน้าอกผู้ป่วยนำซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกจากด้านหลังตัวเครื่อง AED ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกแปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามรูปกำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย